ม่อมหลวงปนัดดา ดิษฐกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบรรยายพิเศษหัวข้อคุณธรรมตามรอยพระยุคลบาทพร้อมพบปะและให้โอวาทคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนนราสิกขาลัยจังหวัดนราธิวาสเน้นย้ำการรู้จักสามัคคีและมีความซื่อสัตย์สุจริตจากนั้นได้เดินทางไปที่ตำบลโคกเคียนเพื่อส่งมอบบ้านแก่ผู้ประสบภัยพิบัติคลื่นกัดเซาะชายฝั่งบ้านบาเคะจำนวน 22 หลัง